กสทช.พร้อมทหารและตำรวจตรวจยึดอุปกรณ์และตัดสัญญาณ KPP Cable TV ภูเก็ตหลังให้บริการโดยไม่มีใบอนุญาตโดยนายพงศักดิ์ทรัพยาคมผู้อำนวยการสำนักกำกับการใช้คลื่นความถี่ในกิจการกระจายเสียงและโทรทัศน์หรือกสทช.พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กสทช.เจ้าหน้าที่ทหารและกำลังเจ้าหน้าที่สืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองภูเก็ตเข้าตรวจสอบบริษัท KPP Enterprise จำกัดเลขที่ 156/28-29 ถนนพังงาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตหลังตรวจสอบพบว่าบริษัทดังกล่าวเปิดประกอบกิจการเคเบิลให้บริการเครือข่ายโดยไม่ได้รับอนุญาตซึ่งก่อนหน้านี้บริษัทดังกล่าวเคยขอรับอนุญาตไปในการดำเนินกิจการแต่ถูกเพิกถอนไปแล้วแต่ยังมีการเปิดให้บริการและดำเนินกิจการเรื่อยมาซึ่งหลังจากนี้จะต้องมีการตัดสัญญาณและหยุดการดำเนินกิจการในการส่งสัญญาณทันทีสัญญาปี61นะครับก็คือหลังจากนั้นก็คือใช่แล้วเราก็ตรวจสอบว่าก็ยังคงมีการประกอบกิจการอยู่ณวันนี้ก็ยังประกอบกิจการอยู่ที่จอดไว้ที่นะครับหลังจากนี้เราจะมีการดำเนินการยังไงก็เราก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานนะครับแล้วก็ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไปครับตามกฎหมายนะครับก็คือทางในส่วนของ KPP เองก็คือจะต้องหยุดกิจการใช่หยุดประกอบใช่ครับเราก็ต้องเอาของที่เขาใช้ในการประกอบกิจการเนี่ยนะครับเป็นของกลางในคดีครับเป็นพนักงานสอบสวนนะครับ